Y Cup Society จบแล้วบิวจักรพันธ์ชนะคดีกรณีถูกอดีตสาวคนสนิทฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายครับวันนี้บิวจักรพันธ์ได้มีการโพสต์สตอรี่ IG ส่วนตัวนะครับแจ้งกรณีเจ้าตัวถูกอดีตสาวคนสนิทฟ้องข้อหาทำร้ายร่างกายโดยระบุข้อความไว้ว่าจากที่บิวถูกกล่าวหาในโซเชียลว่าใช้ความรุนแรงทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนมาถึงวันนี้บิวอยากจะมาแจ้งทุกคนว่าบิวได้ต่อสู้ตามกระบวนการยุติธรรมอย่างถูกต้องจนคดีถึงที่สุดแล้วครับเริ่มตั้งแต่อีกฝ่ายหนึ่งนะครับได้นำเรื่องดังกล่าวมาฟ้องคดีเป็นคดีทำร้ายร่างกายซึ่งบิวได้ต่อสู้คดีในศาลจนอีกฝ่ายหนึ่งมีการถอนฟ้องจากนั้นบิวได้ดำเนินการปกป้องตนเองโดยการฟ้องกลับอีกฝ่ายฐานฟ้องเท็จในเรื่องดังกล่าวคือการฟ้องอีกฝ่ายหนึ่งกรณีนำเรื่องไม่จริงมาฟ้องร้องกล่าวหาบิวในกรณีทำร้ายร่างกายซึ่งอีกฝ่ายหนึ่งได้รับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาซึ่งที่เขาฟ้องบิวในข้อหาทำร้ายร่างกายนั้นเป็นการฟ้องเท็จและศาลได้มีคำพิพากษาแล้วสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่แสดงให้เห็นว่าเรื่องที่บิวถูกกล่าวหาเรื่องทำร้ายร่างกายนั้นไม่เป็นความจริงและบิวขอปกป้องความเป็นธรรมที่บิวควรได้รับครับสุดท้ายนี้บิวขอขอบคุณทุกคนที่คอยอยู่เคียงข้างบิวและเป็นกำลังใจให้บิวเสมอมาขอบคุณมากจริงๆครับบิวจักรพันธ์พุทธาซึ่งโดยสรุปแล้วว่าวันนี้บิวจักรพันธ์นะครับชนะคดีในการฟ้องคู่กรณีในข้อหาฟ้องเท็จในคดีที่ถูกคู่กรณีฟ้องก่อนหน้านี้ในข้อหาทำร้ายร่างกายครับทำให้แฟนคลับหลายคนออกมาให้กำลังใจและแสดงความยินดีด้วยแต่ก็ยังมีอีกฝั่งนะครับแม้แต่คำพิพากษาออกมาแล้วก็ยังคงตำหนิว่าบิวจักรพันธ์อยู่จนมีแฟนคลับไฮไลท์ข้อความคำพิพากษาเอาไว้ให้เห็นชัดว่าเนื่องจากพยานหลักฐานที่จำเลยทั้งสองนำมาแนบท้ายคำฟ้องในคดีดังกล่าวเป็นภาพถ่ายบาดแผลช้ำหรือร่องรอยพกช้ำที่ไม่เกิดจากการกระทำของโจทก์แต่อย่างใดแต่จำเลยทั้งสองกลับนำเอาความเป็นเท็จมาแกล้งฟ้องโจทก์โดยอ้างพยานหลักฐานอันเป็นเท็จมาแสดงต่อศาลเพื่อประกอบการพิจารณาตามข้อกล่าวอ้างอันเป็นเท็จครับโดยคำพิพากษาของศาลที่เผยแพร่ในวันนี้นะครับว่าศาลตัดสินให้คู่กรณีมีความผิดฐานนำข้อความอันเป็นเท็จหรือภาพถ่ายบาดแผลที่ไม่ได้เกิดจากบิวเข้ามาฟ้องว่าบิวเป็นผู้กระทำนั้นศาลจึงตัดสินลงโทษจำเลยโดยการให้จำคุก2 ปีครับและปรับ 40,000 บาทแต่จำเลยรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งเหลือจำคุก1 ปีปรับ 20,000 บาทครับและเมื่อพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆโทษจำคุกจึงให้รอลงอาญาและรายงานตัวต่อพนักงานควบคุมประพฤติต่อไปครับซึ่งอีกด้านฝั่งหนึ่งนะครับก็ออกมาแถลงในทำนองเดียวกันข้อความว่าตามที่มีเรื่องในสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างปอยกับบิวออกมาจนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกคนเป็นเหตุให้ปอยกับบิวต้องมีคดีความกันในวันนี้ปอยอยากแจ้งกับทุกคนว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้วโดยปอยกับบิวได้ตกลงกันในศาลปอยจึงขอออกมายอมรับในประเด็นต่างๆดังนี้ 1. ประเด็นที่ปอยเคยโพสต์ว่าบิวทำร้ายร่างกายนั้นแท้จริงแล้วเป็นการหยอกล้อกันแรงและอาจมีพลั้งเผลอไปบ้างปอยนำรูปมาโพสต์เพื่อให้เกิดความเข้าใจผิดดังกล่าวเอง 2. ประเด็นที่ปอยเคยโพสต์ว่าเคยตั้งครรภ์เป็นเรื่องที่ปอยนำภาพอัลตราซาวด์มาจากเว็บไซต์อื่น 3. ประเด็นเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองหรือสิ่งของที่ปอยเคยให้บิวปอยยอมรับว่าปอยให้บิวเองและหลังจากที่เกิดเรื่องบิวได้คืนให้กับปอยแล้ว 4. ประเด็นเกี่ยวกับของขวัญจากแฟนคลับที่เกิดขึ้นเมื่อเร็วๆนี้ที่ปอยบอกว่าบิวทิ้งของขวัญของแฟนคลับปอยยอมรับว่าปอยเป็นคนเก็บของขวัญเหล่านั้นเอาไว้เองบิวไม่ได้ทิ้งปอยต้องขอโทษที่นำเรื่องนี้ออกมาเผยแพร่จนทำให้เกิดความเข้าใจผิดส่วนด้านบิวเองนะครับก็ออกโพสต์เพิ่มเติมว่าตามที่มีเรื่องในสื่อสังคมออนไลน์ระหว่างบิวกับปอยออกมาจนก่อให้เกิดความไม่สบายใจกับทุกคนและเป็นเหตุให้บิวกับปอยต้องมีคดีความต่อกันในวันนี้บิวอยากแจ้งกับทุกคนว่าเรื่องราวทั้งหมดได้จบลงแล้วโดยบิวกับปอยได้ตกลงกันในศาลบิวจึงขอยอมรับว่าบิวเคยคบหากับปอยในช่วงหนึ่งจริงและเนื่องจากบิวกับปอยเคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนในช่วงเวลาที่คบหากันนั้นบิวกับปอยอาจจะมีทะเลาะเบาะแว้งกันบ้างรวมถึงมีการหยอกล้อกันแรงและอาจมีพลั้งเผลอไปบ้างบิวออกมาขอโทษที่บางครั้งบิวกะแรงในการเล่นไม่ถูกจนทำให้ปอยเจ็บตัวบิวยอมรับว่าบิวผิดและก็ประมาทเองส่วนคลิปเสียงการสนทนาบิวยอมรับว่าได้อัดเสียงการคุยไว้จริงแต่ไม่ได้เป็นคนเอาไปเผยแพร่ทางสื่อออนไลน์ต่างๆบิวต้องขอโทษปอยในส่วนนี้จริงๆครับโดยสรุปแล้วนะครับวันนี้บิวจักรพันธ์นะครับก็ชนะในการฟ้องร้องคู่กรณีข้อหาฟ้องเท็จในคดีทำร้ายร่างกายครับเพื่อนๆคิดเห็นกันอย่างไรนะครับในเรื่องนี้แต่ด้านส่วนบิวจักรพันธ์เองนะครับหลังจากนี้คงจะมีผลงานออกมาให้เราแฟนคลับได้รับชมกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe นะครับวันคลิปต่อไป Y Cup Society นะครับจะเอาเรื่องราวของหนุ่ม Y คนไหนหรือซีรีส์ Y เรื่องไหนมาให้รับชมอีกนะครับ